สวัสดีครับผมทีเล็กซ์ไทยแลนด์ทีวีนะครับคราวนี้จะให้มาดูแกะกล่องทั้งรีวิวทั้งทุกอย่างหมดนะครับวันนี้ออกอากาศตอนแรกทางนั้นเองนะครับผมนาโนกล่องรับสัญญาณ DTV หรือดิจิตอลทีวีนะครับซึ่งตัวกล่องดาวเทียมน่าจะรองรับว่ามีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนคือวิธีการติดตั้งนะครับเทปปะอะไรไม่รู้มีพอร์ตตัวหรือว่าต่อพอร์ตอะไรก็ได้ที่มีเป็นทีวี CRT ทีวีน่าจะเป็น AV ต่อ4สีน่าจะใช้ได้ทั้งหมด2อาการทั้งหมดใช้ได้ HD ต่อกับทีวีใหม่ๆอันนี้ได้หมดวิธีการติดตั้งกล่องดาวเทียมอันนี้ก็มีกล่องดาวเทียมก็มี Full HD 1080p รองรับ MP ดิจิตอล3นี่จะเป็นดิจิตอล MP3 REC กล้อง เวลาอัดวิดีโอก็อัดในแฟลชไดรฟ์ APG ME PE รองรับ MPEG 4 USB 2.0 รองรับ USB 3 ใช้ได้ DVR Time Shift แล้วก็มีนักร้องนักแสดงพรีเซนเตอร์ด้วยกล้องสหรัฐสังคปริชานักร้องชื่อดังมีทั้งหมดเลยนะครับมันก็มีรับประกัน2ปีก็มีตาสัญลักษณ์จากรัฐบาลให้ดิจิตอลทีวีนะครับผมนี่ก็มีลายเซ็นจากนักแสดงของพี่ก้องนะครับผมเหมือนกันหมดเหมือนกันนี่โลโก้นาโนก็มีหน้าตากล่องดาวเทียมเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวครับเปิดพัดลมเดี๋ยวก็มาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมหยิบมาตัวกล่องนะครับตัวกล่องตัวเปล่าๆอย่างเดียวที่เหลือบันเดิลของที่แถมให้มาก็คือรีโมทคอนโทรลใบรับประกันแอนาโนสก็คู่มือการติดตั้งคู่มือการใช้งานต่างๆเดี๋ยวต่อไปของบันเดิลมาให้ดูจับตาให้ดีอย่าเป็นมายากลใช่ไหมมึงก็เป็นมายากลอยู่แล้วเนอะของแถมก็มีสาย AV เอาไว้ต่อกับทีวี CRT กับทีวีใหม่ๆนะคนจริงๆน่ะน่าจะซื้อทีวีรุ่นใหม่ๆก็ใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้แล้วหรือใช้หรือไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับก็มี HDMI เอาไว้ต่อพวกต่อ LED LCD TV น่าจะต่ออะไรก็ได้นะครับก็มีก็มีปลั๊กอะแดปเตอร์ก็มีสุดท้ายก็คือฐานนะครับฐานของไม่มีแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูรีโมทกับกล่องดาวเทียมกันบ้างนะครับซองนี้ไว้แปะไว้เวลา
ป้องกันเป็นรอยนะครับกันรอยนิ้วมือนะครับอย่าไปโดนสัมผัสมาโดนนะครับ แต่อย่าเอามือสัมผัสไปโดนนะครับดูดิจะไปโดนนะครับอันนี้ต่อไปดูอันนี้รับประกันตรากสทชมาให้จากกล่องดาวเทียมนะครับนี่ตรานาโนนะครับมีรหัสนาโน DT T2A ก็มีช่องเสียบ USB 2 USB 3น่าจะต่อใช้ได้นะก็มี Nano DT T2A F ก็มีปุ่มกดเวลาเปลี่ยนช่องปุ่มกดเปลี่ยนช่องอันนี้ช่องระบายอากาศอันนี้ตัวใบปิดรับประกันจากวิธีการใช้ก็ติบริษัทให้มาช่องระบายอากาศที่ขาตั้งกันลื่นไปดูระบายอากาศกล่องเบามากไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไม่เหมือนกับเท่าทีวีนะครับ อันนี้ช่องต่อเสียบข้าวเสียบเสียบตัวเสียบข้าวเสียบเอานะครับเดี๋ยวนะ RF in RF รูปเอาไว้ต่อกับเสาอากาศทีวีครัวเซลน่าจะเป็นต่อไหนก็ได้ HDMI พอร์ตเดียวสาย AV ที่เอาไว้ต่อพวกเรียกว่าต่อ CRT LCD ต่อทีวีก็ได้ก็มีต่อปลั๊กอะแดปเตอร์ก็มีที่ดอกมาให้นะครับเดี๋ยวอันนี้กล่องดาวเทียมเดี๋ยวพี่นะครับเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวส่วนรีโมททีวีก็คือเดี๋ยวไปดูพวกนี้กันบ้างนะครับอันนี้ปุ่มเปิดปิดคำบรรยายเอดิงปิดเสียง EPG ไปที่หน้า1บวกคู่ลบเล่นซ้ำกดช่องเล่นซ้ำอันนี้เสียงเมนูออกปุ่มเปลี่ยนช่องลดเพิ่มเหมือนกันก็กดปุ่มหมายเลขช่องวิทยุทีวีย้อนกลับข้อมูลวิธีเวลากด USB ก็ใช้กดเหมือนวิดีโอทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวจะใส่ฐานตัวรีโมทพวกนี้กันนะครับผมแต่จะแกะยากนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวได้ประมาณนี้นะครับต่อไปก็นี้จะทำการต่อทีวีและต่อติดตั้งทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเขามาลองติดตั้งเจ้ากล่องดาวเทียมของนาโนแล้วก็ไปติดกับทีวีนี้กันนะครับอันนี้ไปดูพอร์ตเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับตัวนี้ AV in ที่ช่องเสียบนะครับดู นะครับผมอันไหนตัวสีเหลืองน่าจะพอๆกันนะครับเนี่ยครับผมอันนี้ต่อไปกันการเสียบปลั๊กเจ้าอันนี้เลยครับติดแตกไปได้เลยครับเนี่ยครับผมเดี๋ยวไปดูพวกเจ้าทีวียี่ห้อชาร์ปรุ่นเก่านะครับเก่าแก่มากที่สุดนะครับตอนนี้ใช้ได้ไปก่อนหน้านี้รุ่นเก่าน่าจะใช้ได้น่าจะหมดอายุมา10 กว่าปีแล้วนะครับผมมา10 กว่าปีแล้วถ้าเกิด10 กว่าปีตั้งแต่หมดอายุแล้วก็ซื้อทีวีใหม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวขอติดตั้งเสร็จแล้วกันครับ
แล้วก็ติดเสาประกันตรงนี้ครับผมเสียบ AV เดี๋ยวไม่ต้องรอเสียบอะไรสิ้นต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวขอดันทีวีก่อนอันนี้ตัวกล่องตัวอันนี้ตัวสายตัวทีวีนะครับประมาณนี้แล้วก็เสียบปลั๊กตัวนี้นะครับเพื่อติดตั้งนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนเดียวก็เสียบปลั๊กทีวีก่อนนะก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับผม อันนี้ต่อเสาอากาศต่ออีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอขอลองการติดตั้งตัวนี้เสร็จไปได้เลยเราจะพอเสร็จตรงนี้ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วครับติดตั้งครับโอเคนะครับมองสิจ้ามองสิจ้ามองสิจ้าเดี๋ยวทดสอบกันตัวนี้ถ้าพอจะใช้ได้เครื่องนี้นะครับผมจะขอปิดช่องสับๆกันนะครับ เดี๋ยวจะเสียนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับผมอัดหนังมาช่วงนี้แล้วกดวิธีต่อ USB แฟลชไดรฟ์ต่อตรงนี้นะครับผมนะครับทีวีน่าจะไม่ชัดนิดหน่อยดิผมต่อจะต่อทีวีตัวใหม่ได้ใช้ไปก่อนนะ CD 33จะเป็นตัวภาพหมายเลขตรงนี้กล่องดาวเทียมตัวนี้สามารถยังต่อยังได้เดี๋ยวขอพี่รถเสร็จแป๊บนึงก่อนนะครับปรับเพิ่มลดได้นะครับผมพอใช้ได้ตามปกติในกล่อง DTV นะครับ DTV ตัวนี้ของชาร์ปเป็น25เดี๋ยวจะช้านิดหน่อยเป็น28ก็แล้วกันอันนี้ขอดูมวยแป๊บนึงนะครับนี่ดูกันไปเลยนั่นแหละก็นั่นแหละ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 ลูกก็ไปเลยลูกก็ไปเลยนี่เอาเข้าไปสีน้ำเงินเอาเข้าไปเลยสีแดงเข้าไปเลยสีแดงเข้าไปนี่เลยนี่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 เลยนะครับโอ้โหดูมวยตัวนี้สู้น่าจะไหวมากนะนี่ทีวีนี้เจ้ากล่องดาวเทียมนาโนนะครับเนี่ยผมเดี๋ยวจะหาให้ดูเดี๋ยวขอปิดตะกร้าตัวกล่องที่ไว้ต่อHDMI พอร์ตใหญ่น่าจะต่อตรงนี้ใช้ได้นะครับผมโอเคที่ผมบอกจะมีปลั๊กเสียบตัวนี้น่าจะใช้ได้ตัว
ตามปกติตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้ใช้น่าคงยังต่อได้อยู่จากจากเจ้าทีวีตัวนี้นะครับเดนะครับถ้ากดปุ่มปิดตรงนี้เดี๋ยวขอดูมวยก่อนนั่นแหละนี่ทีบเข้าไปเลยน่าจะดูสักยาวมากโอเคอย่าดูอะไรไม่ใช่ต้องดูอันนี้ไม่ใช่ต้องกดปิดตรงนี้นี่นะครับผมเราจะหาช่องรายการเดี๋ยวพี่เปิดปิดนะครับเดี๋ยวก็ปิดก่อนเดี๋ยวเรากดปุ่มก็ทีนี้ภาพฟ้ากดปุ่มปิดกดปุ่มเปิดโอเคมีบีบูทเวลาเสียบไฟท้ายปั๊บเวลาก็กดอัดวิดีโอก็กดตรงนี้สามารถอัดได้ตามปกติพอกัดใช้ได้นะครับเดนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ครับผมซึ่งนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมคลิปนี้ในการรีวิวเจ้ากล่องดิจิตอลทีวีของ Nano DT G2A นะครับผมก็คือว่าในแต่บางทีก็ต้องดูทีวีเป็นประจำของรายการนี้ได้จากทาง T-Rex Thailand TV นั้นถ้าสามารถให้ไปกดดูวิดีโอรายการนี้ได้ในทาง Facebook และ YouTube T-Rex Thailand TV เจอกันวันนี้ในรายการโอกาสหน้าได้ไหมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ